เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งเนาะเราจะมีการเดินขบวนประชาสัมพันธ์กับกองแพทย์แรกถึงเอาผิดจังหวะละโอเคค่ะเดี๋ยวเราไปจอยกันได้นะคะท่านสามารถเอาเรื่องสนุกเต้นเรื่องขบวนนะคะประชาสัมพันธ์ของखुद बनाया खुद खाया वो फूड कोर्ट ही है पूरा फूड कोर्ट
एउटा सडा किन खालि 100 हो एउटा सडा हैन बोले तो बेसी जाऊ त्यसलाई 300 को सरकार त्यसको पछि